ยเจอกันไหมครับเหตุการณ์แบบเห็นสุนัขถูกทำร้ายอยู่ข้างถนนหรือว่าเห็นแมวข้างบ้านถูกขังตากแดดตากฝนแล้วเรารู้สึกสงสารจับใจหลายคนเนี่ยอยากจะเข้าไปช่วยนะครับแต่ก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีกลัวว่าถ้าแจ้งไปแล้วเนี่ยจะโดนฟ้องกลับหรือเปล่าหรือว่าใครกันแน่ที่มีอำนาจจัดการเรื่องนี้ได้จริงๆวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยครับถึงขั้นตอนตามกฎหมายเพื่อให้เราทุกคนเนี่ยรู้วิธีการช่วยเหลือสัตว์ได้อย่างถูกต้องและก็ปลอดภัยครับใช่เลยครับความรู้สึกแบบนี้มันอึดอัดใจจริงๆนะครับสำหรับคนรักสัตว์ทุกคนแต่พอเราไม่รู้ขั้นตอนเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราลังเลไม่กล้าลงมือทำอะไรแต่ว่าในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ความลังเลทั้งหมดจะหมดไปแน่นอนครับเพราะว่าเราจะมาดูขั้นตอนที่มันชัดเจนแล้วก็ทำตามได้จริงไปพร้อมๆกันเลยเอาละครับมาเริ่มกันเลยขั้นตอนแรกสุดเนี่ยก่อนที่เราจะแจ้งเหตุอะไร เราต้องมั่นใจก่อนครับว่าสิ่งที่เราเห็นมันเข้าข่ายการทารุณกรรมสัตว์ตามที่กฎหมายกำหนดไว้หรือเปล่าพอเรารู้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยการแจ้งเหตุของเรามันจะดูมีน้ำหนักขึ้นมาทันทีเลยครับแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะทำงานได้เร็วขึ้นด้วยนี่แหละครับคือนิยามหลักๆจากกฎหมายคุ้มครองสัตว์เลยหัวใจของมันเลยก็คือมันไม่ใช่แค่การลงมือทำร้ายตรงๆเท่านั้นนะครับแต่คำว่าการงดเว้นหรือการปล่อยปละละเลยเนี่ยสำคัญมากเช่นการไม่ให้อาหารไม่ให้น้ำจนสัตว์ต้องหิวโหยทุกข์ทรมานแบบนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดเหมือนกันครับพอมาแยกย่อยให้เห็นภาพชัดขึ้นเนี่ยกฎหมายก็จะแบ่งประเภทความผิดหลักๆไว้3อย่างอย่างแรกเลยก็คือการทารุณกรรมซึ่งหน้าเลยครับอันนี้ชัดเจนถัดมาก็คือการไม่จัดสวัสดิภาพสัตว์ให้ดีพอเช่นเลี้ยงในที่ที่ไม่เหมาะสมไม่มีอาหารหรือน้ำที่เพียงพอและสุดท้ายครับคือการจงใจปล่อยทิ้งให้เขาพ้นจากการดูแลของเราไปโดยไม่มีเหตุผลซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราสามารถสังเกตแล้วก็ประเมินสถานการณ์ในเบื้องต้นได้ครับเอาละครับพอเราค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยน่าจะเข้าข่ายความผิดก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญสุดๆแล้วครับนั่นก็คือการเก็บหลักฐานและก็แจ้งเหตุอย่างถูกวิธีซึ่งตรงนี้เนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับที่จะนำคนผิดมารับโทษให้ได้สิ่งที่ต้องทำเลยนะครับคือรวบรวมหลักฐานให้ได้มากที่สุดแต่ก็ต้องย้ำว่าต้องทำอย่างปลอดภัยนะใช้โทรศัพท์มือถือเราเนี่ยแหละครับถ่ายรูปหรืออัดวิดีโอเหตุการณ์เก็บไว้เลยแล้วก็จดจำวันเวลาแล้วก็สถานที่เกิดเหตุให้แม่นยำที่สุดถ้าเป็นไปได้อาจจะบันทึกรายละเอียดของคนที่ทำหรือว่าทะเบียนรถยนต์เอาไว้ข้อมูลพวกนี้แหละครับจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วคำถามต่อมาคือจะไปแจ้งใครดีมี3ช่องทางหลักๆให้เราเลือกครับ1คือพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเจ้าหน้าที่จากกรมปศุสัตว์ในพื้นที่ของเรานั่นเองคนกลุ่มนี้แหละครับคือคนที่มีอำนาจโดยตรงตามกฎหมายนี้เลย2คือสถานีตำรวจในท้องที่เกิดเหตุและ3คือองค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว์ต่างๆที่เขาขึ้นทะเบียนไว้ซึ่งกลุ่มนี้จะช่วยประสานงานกับเจ้าหน้าที่ได้ดีมากๆครับมาถึงประเด็นที่หลายคนอาจจะกังวลใจกันอยู่ครับว่าถ้าแจ้งไปแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่จะมีอำนาจเข้าไปจัดการได้จริงเหรอโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเหตุการณ์มันเกิดในที่ส่วนบุคคลอย่างบ้านคนอื่นเรามาดูกันครับว่ากฎหมายให้อำนาจอะไรกับพวกเขาไว้บ้างคำถามนี้คือสำคัญมากจริงนะครับเพราะหลายครั้งเลยที่เหตุการณ์น่าสลดใจมันเกิดขึ้นหลังรั้วบ้านคนอื่นซึ่งกฎหมายเขาคาดการณ์ถึงปัญหานี้ไว้แล้วครับและนี่คือคำตอบโอ้โหกฎหมายนี่ให้อำนาจพนักงานเจ้าหน้าที่แบบเต็มที่เลยนะครับคือเขาสามารถเข้าไปในสถานที่เพื่อตรวจสอบได้สั่งให้รถหยุดเพื่อตรวจค้นก็ทำได้ยึดสัตว์หรือหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ทำได้และที่สำคัญที่สุดคือสามารถนำสัตว์ที่กำลังบาดเจ็บอยู่เนี่ยไปรักษาได้ทันทีเลยเห็นไหมครับว่ากฎหมายเปิดทางให้เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือชีวิตสัตว์ได้อย่างเป็นที่จริงๆแต่ว่าก็มีรายละเอียดที่ต้องรู้เพิ่มเติมไว้นิดนึงนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยการจะเข้าไปในบ้านคนอื่นได้ต้องมีหมายค้นจากศาลก่อนแต่มันมีข้อยกเว้นครับถ้ามันเป็นเหตุฉุกเฉินซึ่งหน้าที่เชื่อได้เลยว่าถ้าช้าไปอีกนิดเดียวเนี่ยหลักฐานจะถูกทำลายหรือถูกย้ายไปที่อื่นแน่ๆในกรณีแบบนี้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าปฏิบัติการได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีหมายค้นครับเอาละครับมาดูกันที่บทลงโทษบ้างดีกว่าว่ากฎหมายนี้เขาเอาจริงแค่ไหนที่น่าสนใจคือไม่ได้เอาผิดแค่คนที่ลงมือทารุณกรรมสัตว์เท่านั้นนะครับแต่ยังรวมไปถึงคนที่ไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยสำหรับคนที่ทารุณกรรมสัตว์โดยไม่มีเหตุผลอันสมควรเนี่ยโทษนี่ไม่เบาเลยนะครับคือมีโทษจำคุกสูงสุดถึง2 ปีหรือปรับสูงสุด 40,000 บาทหรืออาจจะโดนทั้งจำทั้งปรับเลยก็ได้และนี่คืออีกข้อที่สำคัญมากๆเลยครับหากใครก็ตามที่ขัดขวางหรือว่าไม่ยอมอำนวยความสะดวกให้พนักงานเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานก็มีโทษปรับสูงสุดถึง 20,000 บาทเหมือนกันอันนี้ก็เป็นยืนยันเลยครับว่ากฎหมายคุ้มครองการทำงานของเจ้าหน้าที่เพื่อให้การช่วยเหลือสัตว์ที่เดือดร้อนเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นที่สุด
และบางทีบทลงโทษที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินหรือการจำคุกนะครับแต่มันคือสิ่งนี้คือนอกจากโทษจำคุกและค่าปรับแล้วเนี่ยหากศาลเห็นว่าการปล่อยสัตว์ไว้กับเจ้าของเดิมอาจจะทำให้สัตว์ตัวนั้นตกอยู่ในอันตรายอีกครั้งศาลมีอำนาจสั่งห้ามไม่ให้คนคนนั้นครอบครองสัตว์ตัวนั้นได้อีกตลอดไปเลยครับเป็นการตัดวงจรความรุนแรงแบบถาวรเพื่อให้แน่ใจว่าชีวิตน้อยๆชีวิตนี้จะต้องไม่กลับไปเจอฝันร้ายแบบเดิมอีกเห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วพลังที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราทุกคนนี่แหละครับช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็กล้าที่จะแจ้งเหตุอย่างถูกวิธีตามขั้นตอนที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วครับในการปกป้องชีวิตของเพื่อนร่วมโลกที่เขาพูดไม่ได้เหล่านี้สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามไว้ให้เราได้คิดตามกันนะครับว่าสังคมที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนเนี่ยมันควรรวมถึงความปลอดภัยของสัตว์ด้วยหรือเปล่าถ้าคำตอบคือใช่ก็อย่าลังเลที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมนั้นนะครับถ้าเรื่องราวในวันนี้มีประโยชน์ก็อยากให้ช่วยกันส่งต่อความรู้นี้ออกไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ